สวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้าเฮ้ยตอนเช้าท่านจานชายมาถึงไม่รีรอโอ้จานชายมาถึงนี่ทำงานเลยจานชายมาจัดหนักเลยครับทำงานแต่เช้าเลยแจ๋วแจ๋วแจ๋วสวยงามเลยครับนี่ต้องรีบทำครับเดี๋ยวไม่เสร็จวันนี้อาจารย์ชายบอกว่ารอไม่ได้แล้วต้องรีบทำนี่นิ่มโอ้สุดจัดเลยรีดเลยครับพลอยจานชายมีการยิ้มใส่นี่ตรงโน้นก็เสร็จหมดแล้วครับวันนี้ก็มาถึงนี่แล้วไล่เก็บงานเหลือฝั่งผมครับนี่จวดเจ้าวันโว EC 200B ครับฮึบดึงสโลว์แบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับมือไม่นิ่งพอทำไม่ได้นะครับโอ้เป๊ะนี่เป็นไงล่ะครับน้ำก็ซึมมาเรื่อยๆนะครับน้ำเริ่มออกเยอะแล้วชุบสุดจัดจานชายโอ้เสียงเลยวูดเสียงดังดีมากเลยครับเดี๋ยวดูการรีดครับปืดชุบโอ้สุดจัดเลยมือแกนิ่งจริงนะครับเฮ้ยชุบอ๋อนี่ครับมือต้องนิ่งจริงๆนะครับ
การดึงสโลปเฮ้ยชุบเฮ้ยเฮ้ยชุบนี่โอ้โหตรงดิ้งเลยครับสุดจัดสุดจัดจานชายยิ้มเลยวันนี้เป็นวันที่2ครับปีใหม่เดือนใหม่ปีใหม่ครับฮะไปไหนไม่กินกาแฟกินกาแฟเสียเอกมาแต่เช้าเลยสุดจัดเลยนี่ชุบเฮ้ยเฮ้ยชับเฮ้ยธรรมดาแน่นอนจริงๆครับจานชายตรงดิ้งเลยชุบนี่เสียงชอบใส่เสียงเลยครับวันนี้ก็วิ่ง4 คันเหมือนเดิมครับ
โย่ล็อกเลยกักนะครับ ครับสำหรับเทปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ